안녕하세요. 안녕하세요. 누가 나만큼 여자를 사랑하겠어의 주연입니다. 희경입니다. 오늘 저희가 지금 약간 지금 무리수를 지금 두고 있는데 오늘 이 네. 무리수를 둔 특별한 이유가 있잖아요. 이유가 있죠. 네. 저희가 처음으로 약간 인터뷰 같은 걸 하게 됐어요. 나 지금 네. 설레고 있어. 오늘 아침부터 약간 사실 어제 밤부터 약간 설레는 마음으로 그쵸. 어떻게 해야 되지? 라고 생각하면서 맞아요. 밀크러브의 인터뷰가 있습니다. 네, 오늘 저희가 밀크러브와 네. 온라인으로 네. 인터뷰를 진행하려고 네네. 해서 이 설레는 마음을 네. 안고 오늘 저희가 나름 이렇게 네. 조금 해봤어요. 고래상점 네. 이렇게 하고 네. 약간 아이돌 팬싸가면 원래 아이돌한테 사실 이런 걸 이제 씌워줘야 되는데 이제 우리는- 팬들이 가져가서 우리는 온라인이니까 할 그치. 수가 없잖아. 그래서 우리가 너무 놀라는 거 아니야? 그리고 이거 인터뷰 맞나? 이러는 거 아니야? 약간 저 사람도 뭐지라고 어. 괜찮아. 그럼 우리 확실히 각인될 수 있을 것 같아. 그럼 이런 좋지. 방식으로 각인되기. 아. 네, 그래서 아마도 곧 네. 이제 이 영상이 끝나면 네. 여러분들은 바로 인터뷰를 보실 수 있을 맞아요. 것입니다. 그럼 즐기세요. 인터뷰를 즐겨주세요. 네. 네, 안녕하세요. 안녕하세요. 네, 저희는 페미니스트 관점에서 퀴어 컨텐츠를 리뷰, 비평하는 채널 누가 나만큼 여자를 사랑하겠어의 주연. 희경입니다. 오늘 저희 채널에 밀크 러브를 모시게 되어 영광입니다. 잘 부탁드립니다. 먼저 이제 한국 팬들에게 밀크 러브를 소개해 주시면 좋을 것 같은데, 안녕하세요. 안녕하세요. 나는 미우나입니다. 안녕하세요. 라스입니다. 태국 GL 드라마가 한국에서도 조금씩 알려지면서 사람들이 관심을 많이 가지고 있는데요. 한국 팬이 많이 늘었다는 걸 실감하고 계신지 궁금합니다. จริงๆพวกเราก็เห็นในเทรนด์ใน X อะค่ะว่าแบบมีติดขึ้นอันดับก็รู้สึกขอบคุณมากของหนูนะคะก็นอกจากจะเห็นใน X นะคะว่ามีแฟนๆเกาหลีเพิ่มมากขึ้นและเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็เห็นจากของขวัญด้วยค่ะเพราะว่ามีภาษาเกาหลีอยู่ 얼마 전에 한국에 서울에 여행 왔었잖아요. 가장 좋았던 장소와 맛있는 음식을 하나씩 알려주실 수 있나요? หนูหนูชอบแม่น้ำฮันค่ะส่วนตัวแบบชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วอยากลองไปอะไรนะปูซาน ๆปูซาน อยากลองไปที่เป็นธรรมชาติอยากลองไปนั่งเขาเรียกว่ากระเช้าแบบชมธรรมชาติค่ะส่วนของกินก็ถูกปากเกือบทุกเมนูเลยแล้วเหมือนเขามีความแบบวีแกนเข้ามาด้วยมั้งคะถ้าจำไม่ผิด จากที่เราไปเที่ยวที่โซลมานะคะสถานที่ที่เลิฟชอบที่สุดตอนที่ไปกับพี่มิวคือแม่น้ำฮันแล้วก็ฮงแดค่ะคือมันคนละไวบ์กันคือฮงแดงพวกเราแบบช้อปปิ้งกันเยอะมากๆเลยตลกมากเพราะว่าพวกเราพกกระเป๋าเดินทางไป ในวันที่สอง ใช่ แล้วก็ส่วนแม่น้ำฮันนะคะ ช่วงที่เราไปเป็นช่วงที่เหมือนมีการปิดปรับปรุงนิดนึง แต่ก็ยังได้ไวบ์ที่น่ารักอยู่ค่ะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากไปอีกรอบหนึ่ง ส่วนอาหารนะคะ ต้องบอกว่าอาหารที่เรากินซ้ำแล้วกันคือตอโปกิร้านหนึ่งที่มันมีหลายสาขามากๆที่ สีแดงๆว่า ที่ใช่ร้านสีแดงๆที่มันจะเป็นโตโปกิถ้วยให ที่ ญ่ ไหน 떡볶이 저는 너무 좋죠. 저의 최애 음식이기도 해요. พวกเราก็ชอบเหมือนกันค่ะต๊อกโบกีชอบที่สุดเลยค่ะ 태국 GL BL 드라마가 요즘 태국의 소프트 파워라고 불리고 있는데, 태국 GL 드라마가 이렇게 전 세계적인 인기를 얻게 된 비결? 어떤 장점이 무엇이라고 생각하는지 궁금합니다. ๆโอ้ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือพวกเราก็รู้สึกว่าพวกเรายังต้องพัฒนาอีก
เยอะมากๆเลยก็รู้สึกขอบคุณที่ให้คำนี้กับพวกเราละกันค่ะก็อาจจะเพราะว่าความธรรมชาติของพวกเราสองคนก็เลยทำให้แบบแฟนๆชอบก็พวกเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะแล้วก็หนูขอเสริมนิดนึงนะคะแบบว่าหนูเชื่อว่าทุกตัวละครนะคะไม่ว่าจะรูปแบบไหนสไตล์ไหนก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละตัวละครแต่ละคาแรคเตอร์ค่ะ 지금 이번 작품 이제 고래상점 XOXO 같은 경우에는 밀크 러브가 함께하는 이제 세 번째 작품인데 러브가 밀크를 봤을 때 서로 이제 성장했다고 느끼는 부분이 무엇인지 궁금해요. ของพี่มิวก็การแสดงคือต้องบอกว่าพวกเราทำงานอย่างหนักแล้วก็เรียนรู้อย่างหนักเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นพัฒนาการในทุกๆวันทุกๆก้าวของพวกเราค่ะก็รู้สึกว่าพี่มิวแสดงเก่งขึ้นแล้วก็มีไหวพริบแล้วก็แบบเหมือนเราสื่อสารเราลิงก์กันมากขึ้นนะคะ ค่ะของหนูนะคะก็พอเราร่วมงานด้วยกันบ่อยๆก็จะเห็นความพัฒนาความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างของน้องเลิฟเขาก็จะแบบมีความกล้าที่จะออกจากกรอบของตัวเองหรือว่าอะไรที่ท้าทายอะไรใหม่ๆน้องก็พยายามเปิดแล้วก็พยายามเรียนรู้กับมันมากขึ้น 고래상점 대본을 읽으면서 생각한 자기의 캐릭터의 매력은 뭔지. หนูว่าทุกตัวละครในเรื่องนี้ทำกันบ้านพอสมควรค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจกับคาแรคเตอร์เหมือนบางทีพอเราเล่นเรากระโจนไปปุ๊บเราเชื่อในตัวละครเราสามารถที่จะแบบใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นอะเล่นมาเป็นตัวละครนั้นได้เลยแล้วทำให้คนเชื่อสามารถแยกได้ว่าคนนี้คือนิ้วคนนี้คือคุณวานคนนี้คือน้องเลิฟคนนี้คือแมวน้ำเลย สำหรับตัวหนูที่หนูมองว่าคุณวานมีเสน่ห์ยังไงหนูว่าเขามีความมุ่งมั่นและเขาเป็นคนที่สู้คนนะคะกล้าที่จะแบบพูดออกมาถ้ารู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบหรือเรารู้สึกไม่โอเคกล้าพูดออกมาหนูชอบคุณวานตรงนั้น สำหรับตัวแมวน้ำนะคะก็เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนแล้วก็เหมือนพยายามเข้าใจตัวละครอื่นๆว่าแบบเขาเป็นคนยังไงแล้วก็พยายามแก้ไขช่วยแก้ไขถ้าเกิดว่าตัวละครอื่นๆเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเสน่ห์ของตัวแมวน้ำที่มันน่ารักมากๆซึ่งเลิฟรู้สึกว่าแมวน้ำทำให้เลิฟใจเย็นขึ้น ด้วยแล้วก็พยายามคิดพยายามเข้าใจคนอื่นมากขึ้น 지금 하신 얘기랑 좀 연결되는 부분이긴 한데 이제 밀크가 완에게 그리고 러브가 매우남에게 약간 배우고 싶다고 느낀 부분이 있었는지 궁금합니다. น้องเลิฟ ของเลิฟอย่างที่เลิฟบอกว่าแบบแมวน้ำชอบช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมคะคือช่วยเหลือในทุกด้านเลยทั้งแบบความประนีประนอมของแบบสมมติว่าจากอีพีที่ผ่านมาแบบเหมือนคุณวานเข้าใจผิดกับเอ่อใครนะที่เป็นแบบช่าง เอ่อเอาที่คนงานก่อสร้างใช่ใช่ค่ะก็แบบว่าแบบเหมือนรู้สึกว่าแบบแมวน้ำเก่งจังที่สามารถประนีประนอมได้หรือว่าแมวน้ำเก่งในอีกด้านหนึ่งคือด้านซ่อมอะไรแบบเนี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบเลิฟไม่เคยทำเลยเลิฟอยากเรียนรู้จากแมวน้ำแล้วก็มีโอกาสได้ลองทำเรื่องการแบบเลื่อยไม้อะไรเงี้ย ค่ะของหนูนะคะกับคุณวานก็ตอนเวิร์กช็อปเขาเขาสอนให้หนูลองใช้ติ๊งดู คุณวานเขาจะมีความอาวุธภาวะความนิ่งประสบการณ์อะไรก็ตามแบบด้วยวัยทำงานเขาก็จะมีความนิ่งหนูอยากเรียนรู้แบบความนิ่งความแบบการวางตัวของเขาในที่ทำงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูชอบที่เขาเป็นคนกล้าพูดเพราะว่าส่วนตัวหนูเองหนูจะแบบปล่อยผ่านตลอดแต่คุณวานทำให้หนูเรียนรู้และรู้จักที่จะกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่โอเคค่ะก็อยากเรียนรู้ตรงนั้นอยากรู้ว่าเขาเขาทำยังไงเขาถึงกล้าที่จะพูดแบบไม่ให้
เขาเรียกว่าอะไรบางทีการพูดตรงไปมันก็ดีแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถพูดตรงได้กับทุกคน 제가 1화 고래상점 1화 프리미어 상영회 갔었는데 그때 완이 사표 내고 사표 낼 때 관객들이 모두 박수를 쳤어요. 그 되게 인상적인 장면이었는데 이 드라마를 찍으면서 여성으로서 되게 힘을 받았던 순간이 있는지 궁금합니다. หนูเชื่อว่าซีนนี้เป็นซีนความในใจของใครหลายๆคนที่มีต่อที่ทำงานหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าซึ่งไม่สามารถที่จะออกมาพูดได้ก็อาจจะเป็นแบบความในใจที่แบบพูดแทนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ซีนที่หนูว่ามันจะเป็นแบบอารมณ์หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าพลังของผู้หญิงอ่ะมันจะมีหลังจากนี้อีกก็อยากให้ติดตามกันนะคะ อ๋อเป็นตอนที่ยังไม่ได้ออกใช่ไหมคะยังไม่ได้ออก ใช่ โอเค เอ่มส่วนใหญ่จะเป็นฉากของพี่มิวค่ะ ที่แบบเป็น girl power มากๆแบบมันน่าสนใจมากๆอยากให้ลองติดตาม จะสปอยว่าบางซีนก็อาจจะร่วมกัน นิดนึงจริงๆจริงๆของตัวเลิฟเองก็มีซีนที่ นั่นแหละค่ะ จะสปอยเกิน ใช่ ได้ค่ะ 이미 이제 밀크와 러브는 사실 케미가 굉장히 좋긴 하지만 이 드라마에서 또 어떤 케미를 보여줄지에 대해서 좀 둘 다 고민이 있었을 것 같아요. 지난 작품과 달리 이번에는 러브가 이제 먼저 사랑에 빠지는 역할이기도 하고 진짜 너무 귀여워. 서로 어떤 이야기를 나눴는지 궁금합니다. อ๋อจริง หมายถึงว่าแบบว่าเราจะเป็นโพสิชันไหนเหรอ 포지션 이야기 하시는 건가요? 아니, 아니요. 그냥 그 먼저 어깨- 좋아하는 거. 그동안은 밀크가 먼저 러브를 좋아하는 역할을 많이 했는데 네. 이번에는 러브가 먼저 밀크를 좋아하는 역할을 맡아서 네. 그런 것에 대한 질문이었어요. อ่าก็เหมือนอยากจะรู้ว่ามันรู้สึกต่างกันไหมอะค่ะ เพราะว่าปกติมิวจะเป็นฝ่ายตกหลุมรักก่อนตลอดเลย แต่ว่ารอบนี้เลิฟเป็นฝ่ายตกหลุมรักก่อน แต่ว่าทุกเรื่องจะเป็นคน ก็เหรอคะ บอกก่อน รู้สึกแล้วจะพูด จะพูดเลย 근데 모든 시리즈에는 뭔가 러브 먼저 좋아하는 것 같은데요. 먼저 고백하긴 했어요. แต่ว่ารู้สึกในเรื่องนี้ละกันที่เหมือนเราแสดงออกมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกมันน่ารักดีถามว่าเราได้คุยกันไหมจริง ๆ เราก็เหมือนสนิทกันมากขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ทุกอย่าง ที่เราแสดงออกไปมันแบบโฟลว์ขึ้นรวมถึงแบบการบอกรักใดๆหรือว่าซีนแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมันแบบ มันง่าย มันไม่ได้เกรงเหมือนเมื่อก่อนเลย เออก็หนูว่ามันเหมือนกันไต่ระดับมากกว่า พอเรารู้จักกันแล้ว เราต้องมาทำงานด้วยกันเราต้องมาเป็นพาร์ทเนอร์กันหนูว่าการเรียนรู้สำคัญค่ะการเรียนรู้กันและกันมันสำคัญ การพูดคุยก็สำคัญ เหมือนเราสองคนเหมือนค่อยๆไต่ระดับ เหมือนเข้าอนุบาลก่อนมาเรียนรู้จักกันก่อนสวัสดีมัธยมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนค่อยๆรู้จักกันพอ มันเริ่มสนิทหรือว่ามันเริ่มสามารถที่จะทิ้งตัวใส่กันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็เลยโปรทุกอย่างเกิดจากธรรมชาติหรืออิมพอไว้หรือว่าพอโยนบทมาปุ๊บเราก็ลองเล่นดูค่ะด้วยสไตล์ของเราสองคนเอง ก็คือสรุปก็คือไม่ได้ต่างมากเท่าไหร่ไม่ว่าใครจะตกหลุมรักก่อนใช่ไหมคะไม่ว่าบทจะเป็น ไม่ความ 코미디? ก็ให้เรื่องมันเล่า พูดเยอะไม่ได้ อ๋อ 또 그 드라마 안에서 되게 30살? 30살에 대한 언급이 몇 번 나오는데 두 사람은 그 30살에 대해서 어떻게 생각하는지 궁금해요. ถ้าเกิดว่าเลิฟอีก5 ปี เนี่ยเขาคนเขาเป็นคนที่วางแผนชีวิต
ได้ดี อืมสำหรับเลิฟนะคะเลิฟรู้สึกว่าแบบอยากมีธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นมั่นคงในชีวิตหรือถ้าเกิดว่าเจอความไม่แน่นอนเหมือนแบบที่คุณวัดออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าวัย30เราควรจะมีสติแล้วก็เข้มแข็งกับทุกอย่างที่เราเจอไม่ว่าแบบในอนาคตเราจะเจออะไรแต่ว่าถ้าเกิดเลิฟนะเลิฟแบบอยากมีธุรกิจที่มั่นคง ค่ะหนูเชื่อว่าในวัย30ของใครหลายๆคนนะก็อาจจะต้องไม่รู้สิหนูว่าหลายๆคนอาจจะคิดแล้ว30แล้วนะฉันต้องแบบประสบความสำเร็จหรือว่าถ้าฉันออกจากงานฉันอาจจะหางานยากขึ้นหรือด้วยแบบบางงานเขาก็จำกัดอายุอะค่ะแต่ส่วนตัวหนูคิดว่าหนูก็วางแผนให้ตัวเองได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง หนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตหนูมาก อะไรที่เราพยายามแต่มันรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ไหวอ่ะหนูก็จะพักก่อน ไม่ได้แปลว่าชีวิตเราจะไม่มีแพลนนะคะ แต่ว่าแพลนของหนูอ่ะมันต้องเรียนรู้ระหว่างทางที่เราเติบโตด้วยอะค่ะเออหนูอะจะบอกกับตัวเองเสมอว่าคือเรามีเป้าหมายนะ แต่ว่าระหว่างทางเราก็ต้องใจดีกับตัวเองด้วย 마지막 질문. 그거. 아니, 이걸로 가야 돼. 23.5에 이어서 고래상점 XOXO에서도 이제 성소수자 이야기를 담은 작품을 하시는데 저희도 이제 성소수자로서 굉장히 작품을 보면서 공감을 많이 하게 되고 무엇보다도 내 이야기가 나온다는 거에 대해서 굉장히 큰 기쁨을 느낍니다. 그래서 두 분에게 굉장히 감사하다는 이야기를 전하고 싶고요. 또 앞으로도 뭐 혹시 또 이제 GL 드라마나 뭐 영화나 여러 가지 작품들을 할 수도 있을 거라고 생각하는데 그런 GL 작품을 하면서 앞으로 어떤 메시지를 전하고 싶은지 궁금합니다. ฉันรอมันนาน คือพูดถึงคาแรคเตอร์ได้ไหมคะ ได้ค่ะ เล่นเพราะว่าความรักมันมีหลายรูปแบบ แม้แต่สิ่งมีชีวิตหรืออ่ะสิ่งที่สัมผัสได้หรือว่าสิ่งที่สัมผัสไม่ได้ แม้แต่แบบที่เราเห็นได้หลากหลายก็คือบางทีเราอาจจะตกหลุมรัก คนอีกมิติหนึ่งหรือเราอาจจะเป็นซอมบี้ที่แอบชอบกัน หรือว่าเราโจรกับตำรวจที่มีความชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราอยากได้เราสไตล์นี้หรือว่าคาแรคเตอร์อะไรใหม่ๆที่มันท้าทายตัวเองมากขึ้นอีกค่ะ ของเลิฟจริงๆที่อยากเล่นก็คือ Girl Lu เนี่ยแหละค่ะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายเลิฟมากๆแบบไม่มีความเหมือนหรือคล้ายกับเลิฟในชีวิตจริงเลยก็รู้สึกว่ามันมันน่าค้นหาดีเราก็เชื่อว่าแบบความสัมพันธ์แบบนี้มันก็น่าจะมีเหมือนกันแบบมีความเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่ารักอยากอาจจะมีความแบบ ใช่ค่ะรู้สึกว่าเรารู้ก็เป็นอะไรที่อยากเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามีกับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เล่นก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะอยากดูไหมคะ 귀엽고 뭔가 연기할 때는 너무 신날 것 같습니다. ไหมคะ 보고 싶으세요? 완전. 야노마카. 그럼 마지막으로 이제 아직도 고래상점을 안 본 사람들한테 이 작품을 영업한다면 어떤 걸 어필하고 싶은지 궁금합니다. ก็เชื่อว่าเป็นซีรีส์ฟีลกู๊ดคนวัยทำงานละกันค่ะแล้วก็ออนวันพุธด้วยใครที่แบบเหนื่อยๆจากการทำงานมาก็มาดูพวกเราก่อนแล้วก็ไปทำงานต่อ นอกจากจะเป็นอะไรที่ฮิวใจแล้วก็สนุกแล้วก็มันยังจะมีกิมมิคเอาไปเล่ากับเพื่อนในที่ทำงานหรือว่าเวลาไปเจอเพื่อนสามารถเอามาเมาท์มอยกันได้ด้วย มันยังมีแบบข้อคิดการใช้ชีวิตสอดแทรกไปในซีรีส์ด้วยค่ะก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูต้องได้เรียนรู้ไปกับซีรีส์เช่นกัน 네, 오늘 두 분 너무 시간 내주셔서 감사합니다. 고래상점 열심히 잘 볼게요.
ก็ขอบคุณที่สละเวลามาวันนี้นะคะ เราจะตั้งใจดูคุณวานร้านชำอย่างแน่นอนค่ะ 쓰쓰. ค่ะ ซื้อ สู้ค่ะ